สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมช่อง After Work กันอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับคลิปนี้ก็ทำขึ้นเพื่ออัปเดตสภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าสวนมีสภาพเป็นยังไงนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามกันเยอะแยะเลยนะครับก็ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณในความกรุณานะครับที่ได้กดติดตามกันนะครับส่วนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้สามารถทำคลิปออกมาได้เรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับตอนนี้สวนฝรั่งมกราคมปีหน้าก็จะครบปีแล้วนะครับสภาพสวนก็อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆต้นสูงนะครับประมาณกลางเดือนที่แล้วนะครับผมก็ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับผมก็ได้เริ่มตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะไว้ผลผลิตในรอบแรกนะครับก็จะเห็นว่าความสูงก็จะประมาณนี้นะครับก็จะสูงไล่เลี่ยกันนะครับผมจะตัดสูงเลยเอวนิดหน่อยนะครับส่วนสูงของผม173นะครับเอวของผมก็ประมาณ70-80เซนติเมตรนะครับก็จะสูงจากพื้นดินประมาณนั้นนะครับก็พอดีทำงานง่ายนะครับเดี๋ยวพอยอดใหม่งอกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นมาเองนะครับฝั่งนี้ผมจะตัดแต่งก่อนเพื่อนนะครับตัดแต่งก่อนเพื่อนก็จะเห็นว่าสูงต้นนี้เนี่ยสูงถึงอกผมแล้วนะครับอันนี้ตัดแต่งก่อนนะครับมันก็เลยยาวแล้วนะครับแถวนี้และแถวโน้นนะครับทำทีหลังมันก็จะดูเตี้ยๆหน่อยนะครับก็จะดูโล่งๆหน่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับช่วงที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้างนะครับระหว่างทางที่ทำสวนฝรั่งกิมจูสำหรับมือใหม่แบบผมนะครับระหว่างทางก็จะมีการเด็ดยอดนะครับผมก็จะเด็ดยอดเพื่อให้มีทรงพุ่มแล้วก็ให้มีกิ่งเยอะๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะงอกขึ้นมาลักษณะทรงพุ่มก็จะประมาณนี้นะครับทรงกิ่งทรงพุ่มก็จะประมาณนี้กิ่งมันจะเยอะนะครับกิ่งเยอะแบบนี้เนี่ยไม่ได้เก็บไว้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะเลือกตัดทิ้งนะครับก็จะเลือกไว้เฉพาะกิ่งที่มันคิดว่าจะสามารถรองรับน้ำหนักลูกฝรั่งได้เยอะๆนะครับก็นั่นก็คือเลือกไว้เฉพาะกิ่งที่แข็งแรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็บางต้นก็จะมีตัดแต่งกิ่ง2 ครั้งนะครับมันก็จะมี2 ชุดแบบนี้นะครับอันนี้ชุดแรกมันก็จะยาวแล้วนะครับส่วนชุดถัดมาก็เพิ่งตัดมันก็จะกำลังจะแตกตาขึ้นมานะครับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการดายหญ้าตัดหญ้านะครับบางครั้งผมก็ตัดด้วยเครื่องบางครั้งก็ใช้จอบถากเอานะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็เอาเศษหญ้าที่ได้เนี่ยมากบบริเวณโคนต้นนะครับโคนต้นทุกต้นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็สังเกตว่าจะเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีหญ้านะครับแต่พอมองเห็นแล้วเนี่ยเป็นดินนะครับเพื่อนๆเป็นดินนี่ก็คือเพราะว่าผมขุดร่องนะครับผมจะใช้จอบขุดร่องทุกร่องเลยนะครับทั้งหมดนี่ก็7 ร่องนะครับความยาวก็ประมาณ60-70 เมตรนะครับก็ใช้เวลาขุดนานพอสมควรเพราะว่าทำงานคนเดียวนะครับดินที่ได้เนี่ยก็จะขุดขึ้นมากบหญ้าตรงนี้นะครับกบเศษหญ้าที่อยู่บริเวณโคนนะครับเพื่อให้กลายเป็นปุ๋ยหมักนะครับเศษหญ้าบริเวณโคนเนี่ยมันมีหลายชั้นแล้วนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่ผมขุดดินจากร่องเนี่ยขึ้นมาโปะนะครับโปะที่โคนเพื่อให้มันเกิดรากใหม่นะครับเพื่อให้มันเกิดรากใหม่เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับฝรั่งมันจะสามารถงอกรากได้ง่ายมากนะครับดินถมโคนเนี่ยสูงถึงไหนเนี่ยรากก็จะเกิดสูงถึงนั่นเลยนะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับก็คือถ้าเราโปะดินขึ้นมาเนี่ยมันจะมีรากงอกนะครับมีรากงอกขึ้นมาเยอะๆอันนี้ผมได้จากประสบการณ์ตรงนะครับเพราะว่าเคยดูของคนอื่นก็เยอะแยะนะครับก็ไม่เห็นใครที่จะเอาดินมาพอกบริเวณโคนแบบนี้นะครับแล้วก็ที่เจอคำถามนะครับ
คำถามก็คือมีคำถามเข้ามาก็ในคอมเมนต์ก็ถามว่าพอมีหญ้ามาคุมแบบนี้เนี่ยมันจะมีมดไหมนะครับมดคันไฟนะครับส่วนมากมีเหมือนกันนะครับมดคันไฟผมก็จะใช้วิธีมดคันไฟเนี่ยเวลามันเดินเนี่ยมันจะมีทางเดินของมันนะครับผมก็ใช้ผงนะครับผงเซียนไดท์นะครับเซียนไดท์แบบผงนะครับโรยรอบๆต้นเลยนะครับช่วงแรกๆมันก็จะยังมีมดอยู่แต่พอผ่านไปสักพักเนี่ยมดก็จะหายไปนะครับตอนนี้เนี่ยในสวนไม่มีมดนะครับอันนี้ก็เป็นสวนของมือใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูก็ต้องขอออกตัวเลยว่าผมทำเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับสวนฝรั่งอันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับทำครั้งแรกนะครับอายุ11เดือนผมให้ปุ๋ยเดือนละครั้งนะครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ16นะครับแล้วก็ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ1:1ปุ๋ยเคมี1กิโลผมก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์1กิโลนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอามาใส่เพื่อบำรุงต้นนะครับปุ๋ยสูตรเสมอนี่ก็บำรุงทุกอย่างนะครับต้นรากใบส่วนผลก็ยังไม่มีนะครับถึงมีช่วงที่ผ่านมาผมก็เด็ดทิ้งนะครับที่มันมีดอกงอกออกมาผมก็จะเด็ดทิ้งทั้งหมดนะครับเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่แล้วก็เรื่องการให้น้ำนะครับผมจะได้เปรียบคนอื่นๆตรงนี้นะครับก็คือสวนของผมติดลำห้วยนะครับเพื่อนๆถัดจากกอไผ่สูงๆนั่นออกไปนะครับถัดจากกอไผ่นั่นไปก็เป็นลำห้วยนะครับเพื่อนๆลำห้วยเวลาผมต้องการลดฝรั่งนะครับผมก็จะปั๊มขึ้นมาเติมในร่องถ้าน้ำยังอยู่อย่างนี้เนี่ยดินบริเวณนี้มันจะชุ่มนะครับดินบริเวณแปลงเนี่ยมันจะชุ่มตลอดผมก็ลดเฉพาะช่วงที่ใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับไม่ต้องลดบ่อยนะครับน้ำที่ปั๊มขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ11-12 วันนะครับ11-12 วันเนี่ยน้ำมันก็จะยุบหายไปหมดเลยนะครับเพราะว่าหน้านี้เนี่ยน้ำมันจะซึมหายไปเร็วมากนะครับแต่ดีหน่อยนะครับดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียวน้ำมันอยู่ได้ถึง10 กว่าวันนะครับถ้าเป็นดินทรายเนี่ยคิดว่าวันเดียวก็ไม่เหลือแล้วนะครับเพื่อนๆดินเหนียวนี่ข้อดีมันก็มีนะครับใส่รดน้ำใส่ปุ๋ยนี่อยู่ได้หลายวันนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปการอัปเดตสวนฝรั่งกิมจูของผมนะครับในวันนี้ก็ต้องขอจากลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกถ้าชอบก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ